สวัสดีครับผมไปซินโดมครับเย้วันนี้นะครับผมจะมาทำการอัปเดตกีตาร์นะครับวันนี้จะเป็นครอบครัว SG ของผมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีสมาชิกอยู่ด้วยกันทั้งหมด10ตัวฮะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยฮะเราถ่ายกันให้เห็นกว้างๆกันก่อนนะฮะ SG ตอนนี้มีทั้งหมด10ตัวแล้วนะครับนะฮะก็เรียกว่ามีหลายสีเลยแล้วกันนะฮะแล้วก็มีหลายยี่ห้อด้วยนะครับจริงๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อยยึดติดเรื่องยี่ห้อเท่าไหร่นะฮะจะเน้นพวกรูปลักษณ์มากกว่านะฮะส่วนตัวจะเป็นคนชอบSG ปิกาดเต็มนะฮะมันจะดูแบบมันดูมีความเป็น SG นะฮะมันมีดูความมีความเท่ความยิ่งใหญ่นะฮะก็เมื่อก่อนเนี่ยจะมีตัวปิกาดครึ่งอยู่ตัวนึงนะครับแล้วก็ขายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักแถวหน้ากันก่อนนะฮะแถวหน้าเนี่ยเป็นพี่ใหญ่เป็นออริจินอลเลยเรียกว่าได้นะฮะตัวแรกนะฮะกิบสัน SG สแตนดาร์ดนะฮะคือส่วนผมเนี่ยจะชอบเล่นรุ่นสแตนดาร์ดเป็นหลักนะฮะตัวนี้เป็น SG สแตนดาร์ดลิมิเต็ดนะครับสีซิลเวอร์เบิร์ดนะฮะสีซิลเวอร์เบิร์ดนะครับผมเป็นสีเทานั่นเองสีเทาหรือสีเงินนะฮะต่อมา SG Gibson SG Standard เหมือนกันนะฮะสีนี้เป็นสีทำสั่งทำมานะฮะหูสวยมากสีฟ้านะฮะมันจะออกฟ้าๆเขียวๆหน่อยนะฮะโอเคนะครับตัวนี้เป็นน้องใหม่ฮะตัว Gibson ตัวล่าสุดเลย Gibson SG Special Fret นะฮะอันนี้จะเป็นสีด้านนะครับสีด้านก็สวยและให้ความเก๋าอีกแบบหนึ่งนะฮะสีด้านโอเคนะครับผมต่อมากิบสัน SG Standard นะครับผมเป็นรุ่นลิมิเต็ดเหมือนกันสีครีมไวท์นะครับก็คือสีครีมนั่นเองมันจะออกเหลืองๆหน่อยนะฮะตัวนี้ก็เป็นกิบสัน SGสแตนดาร์ดสีดำนะฮะปกติเลยเปลี่ยนปิกอัพเป็น EMG 8185ครับผมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแถวหน้าของเรากิบสัน5ตัวแล้วตอนนี้นะฮะหล่อมากๆนะครับคราวนี้เรามาดูแถวหลังกันบ้างฮะอันนี้ก็เท่เหมือนกันแม็กลอเรนซ์นะฮะ SG นะครับเป็นกีตาร์ราคาย่อมเยาปิกาดเต็มสวยเท่เลยนะฮะแปดสติกเกอร์เพิ่มความไม่เหมือนใครขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะเพราะว่าสีแดงคนใช้เยอะมากน่าจะเป็นเยอะสุดแล้วด้วยนะฮะสีแดงต่อมาโอ้ตัวนี้หายากมากฮะ Epiphone SG นะครับนี่เป็นรุ่นลิมิเต็ดเหมือนกันน่าจะรุ่น1966นะครับ Limited Edition เป็น SG ที่ไม่มีผลิตในประเทศไทยนะฮะสีขาวพิกัดเต็มตัดคอยได้แล้วก็ลูกบิดเป็นแบบวินเทจนะฮะเป็น SG Pro นะครับผม1966ต่อมาตัวนี้ผมไม่แน่ใจไม่ชัวร์รุ่นนะฮะแต่ว่าหายากเหมือนกันแล้วก็ไม่เคยเห็นในประเทศไทยอีกเหมือนกันฮะตัวนี้เป็น SG ไม่รู้ชื่อรุ่นนะเอาเป็นว่าหายากนะฮะก็คือปิกาดเต็มนะฮะแล้วก็สีคล้ายซิลเวอร์เบิร์ดฮะแต่ไม่รู้สีอะไรนะฮะหายากฮะนั่นแหละฮะไม่รู้รุ่นฮะโอเคต่อมาเป็นลาวิสนะครับ LSG นะฮะตัวนี้นี่ SG ตัวแรกเลยเป็นกีตาร์คู่บุญเลยนะฮะของผมเมื่อก่อนไม่มีตังค์ก็ต้องใช้กีตาร์ไม่ค่อยแพงนะฮะสีขาวด้วยชอบเลยหัวขาวเลยเฟี้ยวนะฮะอันนี้เป็นตัวล่าสุดฮะโหภูมิใจนำเสนอมากตัวนี้เป็นกีตาร์เยเฮลนะฮะเยเฮล SG Custom นะฮะเป็นกีตาร์ที่ผลิตในประเทศจีนนะฮะแต่ว่านะฮะไม่มีปิกาดนะฮะลองเปลี่ยนฟิลมาเล่นไม่มีปิกาดบ้างปกติชอบปิกาดเต็มๆนะฮะเปลี่ยนฟิลมาเล่นปิกาดสีสวยฮะสีสวยเลยสีฟ้านะฮะเพิ่งค้นพบตัวเองว่าตัวเองเป็นคนชอบกีตาร์สีฟ้านะฮะโอเคนะฮะไล่ขึ้นไปนะก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับครอบครัว SG ของผมนะฮะปึ๊บ
โอเคนะฮะน่ะดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งเชดหล่อมากๆครับโพเอจริงผมนะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วฮะถ่ายไว้มีที่ระลึกนะฮะก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้